ราะความขัดแย้งทางการเมืองใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นเห็นด้วยที่จะต้องมีการนิรโทษกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีนิรโทษกรรมให้จบแต่ประเด็นคือแล้วถ้าจะรวม112เข้าไปผมว่าต้องรวมเป็นการรักษาสถาบันเป็นการช่วยเหลือสถาบันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดต้องทำให้คนไทยรักสถาบันลดความขัดแย้งแต่การจะรวมนิรโทษกรรมแล้วรวม112ด้วยมันเกี่ยวอะไรกับการทำให้คนรักสถาบันถ้าเด็กๆไปชุมนุมทางการเมืองเนี่ยพลาดพลั้งถือป้ายบ้างพูดบางอย่างที่ผิดพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะให้อภัยเขาไหมคนหนุ่มคนสาวที่ผิดพลาดครั้ง2 ครั้งหรือ3 ครั้งเนี่ยทำไมเราอภัยไม่ได้เรานี่โทษไม่ได้คอมมิวนิสต์ที่ฆ่าคนเท่าไหร่ยังมีการอภัยเลยมาทางคุณวรชัยบ้างในฐานะที่แบบในสมัยปี56ก็เป็นคนที่แบบเป็นแกนนำเลยในการผลักดันเรื่องของการนิรโทษกรรมจนที่สุดแล้วเนี่ยมันก็อย่างที่เราทราบกันนะคะเป็นการนิรโทษกรรมสุดซอยทีนี้กลับมาตอนนี้ค่ะมันมีเรื่องของการนิรโทษกรรมอีกแล้วในมุมของคุณวรชัยมีมุมมองยังไงบ้างผมเรื่องนี้นะผมว่า เป็นประเด็นทางการเมืองและเป็นประเด็นหลักที่รัฐบาลต้องทำอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเราจะเห็นเหตุการณ์จากที่พวกเราทำกันใช่ไหมหมอครับระยะเวลา10 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ปี56-57นะแล้วเราทำช่วงนั้นจนมาถึงรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยคดีเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคดีหมายถึงคดีทางการเมืองและแรงจูงใจทางการเมืองที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราทำก็เยอะอยู่แล้วแล้วระยะเวลายึดอำนาจมาเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆการทำนิรโทษกรรมเนี่ยเราจะเห็นตัวอย่างในอดีตในการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย เราตอนนั้นเราเห็นไหมครับว่าเสียงงบประมาณปีเท่าไหร่ทหารตายเท่าไหร่พี่น้องประชาชนตายเท่าไหร่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยชูธงการต่อสู้ทำลายล้างระบบที่ทั้ง112ทั้งเรื่องของอาวุธทั้งเรื่องฆ่าคนตายรบกันไม่รู้เท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นว่าในยุคที่พลเอกเปรมมาเป็นผบ.ทบ.นะช่วงนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึง112แล้วก็นำไปสู่การนิรโทษกรรมที่บอกว่า66/23นั่นแหละก็คือการนิรโทษกรรมทางการเมืองทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนโยบาย66/23นิรโทษกรรมคดีทางการเมืองตอนนั้นเนี่ยการกระทำเป็นคอมมิวนิสต์ ก็มีกฎหมายอยู่นะครับหรือว่าการต่อสู้ด้วยอาวุธมีคนตายหรือคดีเกี่ยวกับล้มล้างคดี112ก็ดำเนินการอย่างรุนแรงในยุคนั้นน่ะแต่ว่าหลังจากมีการนิรโทษกรรม66/23เนี่ยเราจะเห็นว่าสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยทยอยออกมาจากป่าวางอาวุธทยอยออกมาทีละเขตพื้นที่ปากใต้อีสานแล้วผลที่สุดก็สลายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยไม่มีพอคอมมิวนิสต์ออกมาการต่อสู้ที่ใต้ก็ไม่มีคนตายเรื่อง112ก็ไม่มีเรื่องของอาวุธสงครามก็น้อยลงประเทศสงบมีการพัฒนาประเทศมีการพัฒนาประชาธิปไตยเศรษฐกิจโตขึ้นเรื่อยๆความขัดแย้งหมดทุกคนก็มีงานทำคือเซตซีโร่ใหม่ทั้งหมดคือคุณวรชัยกำลังจะบอกว่านี่คือความจำเป็นว่าทำไมเราจึงต้องมีการผลักดันเรื่องของการนิรโทษกรรมถูกไหมคะถูกต้องแน่นอนปัจจุบันแล้วเหตุความขัดแย้งเกิดขึ้นใหม่หลังจากมีการยึดอำนาจของพลเอกสนธิก็เริ่มมีความขัดแย้งขึ้นมาอีกใช่ไหมเพราะเรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญปี40เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์แบบที่สุดประชาชนเป็นคนร่างแล้วได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่ว่ามีการยึดอำนาจพอมีการยึดอำนาจความขัดแย้งมันก็เกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับพอเกิดความขัดแย้งก็มีคดีทางการเมืองเกี่ยวเนื่องจากการทำรัฐประหารแล้วก็มีการชุมนุมพอมีการชุมนุมก็มีคดีเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมต่อมาอีกใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่จบจนยึดอำนาจแล้วได้รัฐบาลใหม่แล้วก็ยึดอำนาจอีกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลายปีที่ผ่านมาหลังจากยึดอำนาจรัฐบาลไทยรักไทยยึดอำนาจนายกทักษิณแล้วเราจะเห็นว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งทางการเมืองคือประชาชนประเทศชาติมาจนถึงวันนี้นี่เราเห็นชัดเลยว่าในอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่สมบูรณ์ที่สุดทั้งยุทธศาสตร์ทั้งภูมิศาสตร์ทั้งเอื้อในเรื่องของ
คนในประเทศความรู้ความสามารถคนเก่งคนไทยอะแต่ว่าทำไมประเทศอยู่อย่างเงี้ย เพราะความขัดแย้งทางการเมืองใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเห็นด้วยที่จะต้องมีการนิรโทษกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีนิรโทษกรรมให้จบ แต่ประเด็นคือแล้วถ้าจะรวม112เข้าไป ผม ด้ว ว่าย ต้องรวมฮะเพราะว่าคดี112เนี่ยทุกคนกลัวหมด กลัวจะเกิดมีปัญหาตัวเอง ที่จริงเรื่องนี้เป็นการช่วยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ และเป็นการรักษาสถาบัน เป็นการช่วยเหลือสถาบัน คือถ้าคนเรามีความจริงใจรักสถาบันเนี่ยต้องทำให้สถาบันมีความมั่นคง รักจงรักภักดี ต้องให้คนไทยทุกคนรัก ไม่ใช่ทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกับสถาบันทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการทำลายฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องทำให้คนไทยรักสถาบันลดความขัดแย้ง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด แต่การจะรวมนิรโทษกรรมแล้วรวม112ด้วยมันเกี่ยวอะไรกับการทำให้คนรักสถาบัน เพราะว่าคดี112นี่เกี่ยวกับสถาบันใช่ไหมฮะมันเกี่ยวกับสถาบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนไม่เข้าใจมันไม่ที่จริงแล้วในเนื้อหาจริง ๆ แล้วเนี่ยสถาบันเขาไม่ได้ลงมายุ่ง แต่ว่าคนรอบข้างหรือคนมีอำนาจเนี่ยมันยุ่งทำให้เกิดมี112ขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้คดีทุกคดีที่เกี่ยวเนื่องกับทางการเมืองเนี่ยหมดไปถือว่าไม่มีคดีเนี่ยมันก็จะทำให้สงบไหมคนที่มาขับเคลื่อนทางการเมืองเนี่ยตอนนี้เนี่ยความคิดต่างในเรื่อง112เนี่ยเขามีนิรโทษกรรมให้แล้วควรจะหยุด หรือว่าคนที่ทำผิดซ้ำซากหลายรอบเนี่ยพวกนี้อาจจะมีเจตนาที่ไม่ดี หรือความรู้สึกที่ไม่ดีด้วยจิตสำนึกคนอย่างนี้ผมไม่ว่า แต่ว่าถ้าเด็กๆไปชุมนุมทางการเมืองเนี่ยพลาดพลั้งถือป้ายบ้างพูดบางอย่างที่ผิดพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะให้อภัยเขาไหมเราควรจะนิรโทษกรรมให้ไหมเขาเรียนหนังสือได้เขาก็เป็นอนาคตของประเทศได้คนหนุ่มคนสาวที่ผิดพลาดครั้ง2 ครั้งหรือ3 ครั้งเนี่ยทำไมเราอภัยให้ไม่ได้เรานิรโทษไม่ได้คอมมิวนิสต์ที่ฆ่าคนเท่าไหร่ยังมีการอภัยเลยให้ดูจากจำนวนครั้งที่ทำความผิดถ้าหรือว่าคนที่ทำผิดแล้วไปติดคุกแล้วได้รับการประกันตัวออกมาแล้วทำผิดซ้ำซากอย่างนี้ก็ว่าเป็นคดีดีไปว่าเป็นรายๆไปพวกนี้ไม่ต้องเอามารวมในการนิรโทษกรรมก็ได้เพราะฉะนั้นคุณวรชัยกำลังจะบอกว่าควรจะต้องรวมคดี112เข้าไปด้วยผมว่าควรจะรวม112การรวม112เนี่ยรวมแบบเหมาเข่งสุดซอยหรือรวมแบบมีการตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาผมว่าคณะกรรมการพิจารณาก็คือพิจารณาในเรื่องของความผิดซ้ำซากว่าใครควรได้หรือไม่แต่ว่าด้วยการกระทำถ้าร่างเป็นพรบนิรโทษกรรมแล้วเนี่ยมันต้องรวมไป112เลยใช่ไหมแต่ว่าในวงเล็บ3ว่าถ้าคนที่ทำผิดซ้ำซากอีกครั้งหลังจากนิรโทษกรรมเนี่ยต้องมีโทษ2 เท่าเอาคดีที่เคยทำไว้แล้วยกมาแล้วก็ดำเนินคดีต่อด้วยถ้าทำผิด3 ครั้งก็ยกมา3 ครั้งเลยให้โทษหนักกว่าเดิมให้โทษหนักกว่าเดิมไปเลยดิฉันยกตัวอย่างถ้ามีคนหนึ่งไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์แต่ทำผิดแค่ครั้งเดียวนะคะอันนี้คือจะให้นิรโทษด้วยเหรอคือการนิรโทษกรรมเนี่ยเราต้องดูว่าเราอะไรเป็นตัวตั้งเราทำความผิดเป็นตัวตั้งกี่ครั้งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องยึดหลักใช่ไหมฮะถ้าคุณทำความผิด2 ครั้ง3 ครั้งเราก็ต้องเอาตามเนื้อหาในนิรโทษกรรมว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมเราก็ว่ากันไปเอาจำนวนครั้งไม่ดูตามความรุนแรงของพฤติกรรมเรามีคณะกรรมการที่ดูอยู่แล้วมีคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาพิเศษสำหรับคัดกรองบางครั้งบางคนที่เกิดขึ้นเราอาจจะรวมไปในเรื่องนี้ก็ได้เพราะมีน้อยนิดเรื่องที่พูดผมว่าไม่มากเท่าไหร่มีไม่กี่คนค่ะดิฉันกลับมาคุยกับคุณหมอเชิดชัยในกรรมาธิการมีการคุยกันไหมว่า